ถ้าพูดถึงเหล็กที่นำมาตีขึ้นรูปได้ยากหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของเหล็กก้านวาวอย่างแน่นอนค่ะเหล็กชนิดนี้มีคุณสมบัติทนทานต่อความร้อนทนต่อการกัดกร่อนได้สูงเมื่อนำมาตัดเฉือนหรือตีขึ้นรูปจึงทำได้ยากเพราะเนื้อเหล็กมีความแข็งและก็คายความร้อนได้ไวอีกด้วยหลังจากที่เผาอบอ่อนเพื่อให้เหล็กคลายความเครียดลดการแตกหักระหว่างการตีแล้วต่อไปก็มาเริ่มตีมีดกันเลยค่ะไฟที่ใช้ในการตีมีดต้องให้ความร้อนที่สม่ำเสมอด้วยถ่านของเรามีจำกัดและขณะนี้มีฝุ่นควันเป็นจำนวนมากเราจึงจำเป็นต้องฉีดพ่นละอองฝอยน้ำเพื่อควบคุมฝุ่นละอองและทำให้ถ่านอยู่ได้นานยิ่งขึ้นตีนวดเหล็กให้ขึ้นเป็นรูปทรงตามที่คุณต้องการเมื่อเปลี่ยนมาใช้ครีมล็อกซึ่งมีด้ามจับสั้นก็อย่าลืมฉีดพรมน้ำเพื่อลดความร้อนยามที่ต้องจับเพื่อตีมีดจะได้ไม่ลวกมือค่ะถ้าหากมีดเริ่มมีรูปทรงแบนตามที่ต้องการแล้วต่อไปก็คือการตีเพื่อแต่งทรงมีดอยากให้มีดด้ามงออย่าลืมใช้เหล็กช่วยรองตีดัดนี่เป็นเหล็กผานไถเสียงสั่นพ้องจะบ่งบอกถึงความแข็งของเหล็กชนิดนั้นได้อย่างดียิ่งเสียงใสกังวานยิ่งแสดงถึงความแกร่งของเนื้อเหล็กเหล็กก้านวาวมีโครเมียมปะปนอยู่จำนวนมากเมื่อได้รับความร้อนสูงจึงมีการคายคราบเขม่าสีเหลืองออกมาขัดแต่งมีดด้วยหินลับมีดแต่ด้วยโลหะมีความแข็งต้องใช้เวลาและพละกำลังเป็นอย่างมากในการขัดอีกทั้งช่วงเวลาดังกล่าวแม่ฮ่องสอนมีหมอกควันหนาแน่นเป็นอันดับหนึ่งของโลกซึ่งมีผลกระทบอย่างมากต่อระบบหายใจเราจึงเลือกใช้ไบเซอร์โคเนียแทนการขัดมือเพื่อย่นระยะเวลาในการทำงานให้รวดเร็วขึ้นค่ะตอนนี้เราพบว่าด้ามมีดที่ออกมานั้นมีขนาดสั้นกว่ามือของผู้ใช้งานจึงจำเป็นที่จะต้องตียืดด้ามให้ยาวขึ้นเล็กน้อยตรวจสอบความเที่ยงตรงของใบมีดจนกว่าจะเป็นที่พอใจเจียขัดแต่งทรงอีกครั้งบริเวณปลายด้ามมีดนั้นเราทำเป็นทรงเหลี่ยมเพื่อให้สามารถใช้ทุบกระจกได้ในกรณีฉุกเฉินค่ะเฮ้ยจักรจันทร์โอเคพอสวรรค์พิชสู้ชีวิตมากอย่าลืมหล่อเลี้ยงน้ำทุกครั้งในขณะที่คุณกำลังใช้สว่านเจาะด้ามมีดหรือแม้แต่โลหะทุกชนิดเศษโลหะที่เหลือมีความคมไม่ควรใช้มือสัมผัสมันโดยตรงเพราะอาจจะได้รับอันตรายได้
ต่อไปเราจะมาชุบมีดกันค่ะ โดยจะลองชุบด้วยน้ำมันพืช แต่ก่อนที่จะชุบมีดก็อย่าลืมอุ่นน้ำมันก่อน คราบขาวที่ปรากฏบนเหล็กบ่งบอกถึงความแข็ง หมายความว่าน้ำมันพร้อมแล้วสำหรับการชุบมีด การนำมีดมาถูกับดินจะช่วยล้างคราบน้ำมันที่เกาะอยู่บนผิวมีดได้ดีทว่าเมื่อนำมาขูดกับเลื่อยตัดเหล็กแล้วนั้นเลื่อยตัดเหล็กสามารถขูดเข้าผิวมีดได้แสดงว่ามีดยังมีความอ่อนอยู่เราจึงลองชุบคมมีดด้วยน้ำอุณหภูมิปกติผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเราจึงลองชุบคมมีดด้วยอากาศซึ่งก็คือการใช้ลมเป่าให้มีดเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังคงไม่ได้ผลเลื่อยตัดเหล็กก็ยังคงทิ้งร่องรอยไว้บนผิวมีดพี่ช่างของเราจึงขอหักดิบด้วยการชุบในน้ำเย็นจัดผลลัพธ์ปรากฏว่าเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะไม่เข้าละสำหรับด้ามมีดเล่มนี้เราจะใช้ไม้ประดู่ปุ่มในการทำส่วนเทคนิคการเลื่อยไม้นั้นหากคุณมีเลื่อยตัดเหล็กเพียงแค่คันเดียวและต้องการใช้เลื่อยไม้เนื้อแข็งก็อย่าลืมกลับคมเลื่อยเสียก่อนโดยให้ยอดคมเลื่อยหันไปในทิศทางตรงกันข้ามกับผู้ใช้งานแบบนี้จะเรียกว่าการตั้งเลื่อยแบบคมแทงหรือเลื่อยแบบคมดันการตั้งเลื่อยแบบคมแทงจะทำให้รอยเลื่อยมีความตรงไม่ต้องเก็บรายละเอียดมากนะในการเจาะรูไม้จำเป็นต้องใช้สว่านช่วยหมุดยึดมีดนั้นคุณจะใช้ไม้หรือตะปูก็ได้ค่ะขึ้นอยู่กับดีไซน์ที่คุณออกแบบประกบด้ามมีดเข้าด้วยกันแล้วประสานด้วยกาวอีพ็อกซี่ทิ้งไว้จนกว่ากาวจะแห้งแล้วจึงค่อยขัดตกแต่งให้รับกับรูปมือของผู้ใช้งานค่ะ Among Us จากการทดสอบพบว่ามีดก้านวาวด้ามประกบเล่มนี้มีความเหนียวคืนตัวได้ไวแต่ถ้าเป็นเรื่องความแข็งแล้วก็ยังคงเป็นรองเหล็กบางชนิดเช่นเหล็กตะไบเหล็กระดับลูกปืนจึงเหมาะกับการนำไปใช้เป็นมีดอเนกประสงค์แต่ด้วยลักษณะด้ามมีดที่ค่อนข้างเล็กจึงเหมาะกับการใช้งัดใช้แงะใช้ซอยใช้หั่นไม่เหมาะกับการใช้ฟันไม้ใหญ่เพราะหากจับไม่มั่นมีดอาจจะกระเด็นหลุดมือได้หรืออาจจะนำไปมอบเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรักก็น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ